สวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนนะครับผมเดินไปนำกล่องนาฬิกาเดี๋ยวนี้แน่นอนแหละเราเห็นอันนี้มันก็รู้ได้ว่าเป็นนาฬิกา Rolex นะครับก็จะมาทำการ Unboxing สำหรับนาฬิกาสักเรือนหนึ่งก่อนที่เราจะเปิดนาฬิกาก็อยากจะเกริ่นนิดนึงว่าการที่เราเรียนรู้นาฬิกา Rolex ซึ่งผมทำไปในหลายตอนแล้วมันได้ผลตอบรับดีประมาณนึงแต่ก็จะบอกว่ามันไม่ค่อยได้ประโยชน์มากเท่าไหร่สำหรับการเรียนรู้นาฬิกาแค่อย่างเดียวก็เลยอยากจะทำนาฬิกาเนี่ยควบคู่กับการตลาดคือเอาประสบการณ์ที่เราทำมาลองแชร์ดูว่าผมมีแนวคิดจากเมื่อก่อนยังไงทำอะไรมาแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปมากประมาณไหนอะไรประมาณแบบนี้ฮะก็น่าจะดีก็เลยคิดว่าเราจะทำการเปิดเพื่อเรียนรู้นาฬิการุ่นนี้ซึ่งผมก็เคยทำมันไปแล้วแหละแล้วก็พูดสอดแทรกความเข้าใจในเรื่องการตลาดแบบไหนได้บ้างเราลองมาดูเปิดมาเลยแน่นอนแหละทุกกล่องที่เปิดมาก็จะเหมือนกันนะโดยมากเราก็จะเห็นคนนั่งทำแหละแต่ผมก็นั่งจนเบื่อแล้วผมอยากยืนบ้างก็มาลองดูนะครับมีอันนี้1ชิ้น2ชิ้นนาฬิกา3ชิ้นแล้วก็มีเหรียญเขียวแล้วก็มีป้ายสีขาวนะกล่องรุ่นนี้ก็มีความพิเศษนะครับคือมันเปิดฝาด้านนี้ได้ใช่ไหมก็จะพบสมุดคู่มือวิธีการใช้งานซึ่งเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่แต่ผมก็จะได้ทำรายละเอียดของการบอกวิธีการใช้งานไปในหลายตอนแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นการรวมเป็น worldwide service ก็คือบอกว่ามีประเทศไหนบ้างที่รับ service นาฬิกาให้กับเราได้นะแล้วก็มีใบการันตีเพื่อเทียบ series number อยู่ด้านนี้มันก็ถูกสอดแทรกไว้ในกระเป๋าหนังเล่มนี้นะครับอันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจกันได้ดีแล้วอันนี้รู้ไหมฮะว่ามันเป็นการพัฒนารูปแบบใหม่บีบให้ดูอาจจะไม่เคยมีคนพูดเนอะแต่ผมชอบมากเลยในรุ่นเก่าๆนะครับมันจะเป็นก้อนแบบนี้ไม่เว้าเป็นตัว C แบบนี้ฮะอันนี้ผมเรียกเป็นตัว C นะมันจะเป็นก้อนแบบนี้เลยเวลาเราตัดนาฬิกาแบบสั้นสมมติผมเป็นคนแขนเล็กเนี่ยเวลาเราบีบเข้าไปอยู่ในนี้มันจะแบบเหมือนกับโดนบี้เลยแต่ว่าพอมันเป็นรุ่นเนี้ยฮะมันจะคำนึงให้ตัวเองเนี่ยหดเข้ามาเป็นข้อมือเล็กได้นะคือกล่องก็ต้องคิดนะฮะวิธีการใช้งานฟังก์ชันของเขาก็เก๋ดีผมก็ชอบสำหรับกล่องรุ่นใหม่ที่มันมาพร้อมกับสีเขียวสดกล่องรุ่นเก่าก็จะสีเขียวตุ่นๆนิดนึงนะฮะพูดง่ายๆว่าหลังปี 2015 เหรียญก็เป็นสีเขียวแล้วก็กล่องก็จะเป็นสีเขียวที่สดมากขึ้นรวมถึงรายละเอียดวิธีการเครื่องคือมันพูดง่ายมันเชนเนี่ยมันพัฒนาวิธีการเทคโนโลยีเนี่ยไปควบคู่กับการออกแบบนาฬิกาต่างๆแล้วก็ออกแบบกล่องแค่พูดถึงแพ็กเกจเนี่ยเราก็เข้าใจแล้วว่าแบบมันไม่ธรรมดาเลย Rolex เนี่ยมันมีการเปลี่ยนเจเนอเรชันเนี่ยไปทุกประมาณสัก5ปีนะฮะมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เรามาดูกันได้เลยว่านาฬิกา Rolex Submarine นาฬิกาเรือนนี้คือรหัส116610เดี๋ยวไล่ให้ดูว่าในนาฬิการุ่นนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีวันที่ใช่ไหมฮะก็คือเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็น3135อีกเรือนหนึ่งที่ไม่มีวันที่นะครับมันจะเป็นรหัส114060นะครับมันจะไม่มีวันที่ตรงนี้เนาะก็ถ้าไม่มีวันที่เลนไซคอปเนี่ยก็จะไม่มีด้วยก็คือจะเป็นแผ่นเรียบไปเลยนะครับแต่มันจะมีการวางฟอร์แมตที่เท่ดีเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่า Submarine No Date Submarine No Date เนี่ยมันจะมีเครื่องของเขาคือ3130นะมันจะเป็นเครื่องที่ไม่ขับวันที่นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของนาฬิกาเรือนเนี่ยเราก็จะดึงเม็ดมะยมออกมาได้2ครั้งก็คือผ่านเกลียวมาเสร็จก็จะดึง1 2อย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเป็น Submariner No Date มันก็จะดึงได้แค่คลิกเดียวนะฮะขันเกลียวมาดึงกึกเนี่ยแค่นั้นเองนะฮะอันเนี้ยจะเป็นการจับผิดนาฬิกาเทียมได้ด้วยเหมือนกันนะฮะนาฬิกาที่ไม่มีวันที่นะฮะมันจะมีแค่จังหวะเดียวให้ลองสังเกตนะครับว่านาฬิกาของคุณถ้ามันมีวันที่แล้วมันดึงออกมาเป็น2จังหวะเนี่ยมันอาจจะเป็นของปลอมก็ได้แล้วก็สอดแทรกอะไรประมาณพวกนี้เข้าไปนะทีนี้รายละเอียดของการเรียนรู้นาฬิกา Rolex Submariner Date เนี่ยผมเคยทำไปแล้วแหละก็จะให้รายละเอียดที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากแต่จะบอกว่าการเรียนรู้นาฬิกาไปพร้อมกับการเรียนรู้กลไกการตลาดเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยนะครับนอกจากเราเรียนรู้นาฬิกาแล้วเนี่ยการที่เรารู้ว่าการตลาดเนี่ยมันดำเนินไปถึงไหนเนี่ยเราคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นคนค้าได้นะฮะในอดีตนะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ขายนาฬิกามาเป็น10 กว่าปี20 ปีใช่ไหม
ในรุ่นเดียวกันที่ทำมาด้วยกันนะฮะบางคนก็จะหยุดทำบางคนก็ยังขายต่อสุดแล้วแต่ว่าใครจะไปต่อได้มากแค่ไหนแต่ปัจจุบันนี้ฮะก็ใครก็ได้ที่มาค้านาฬิกาได้อันนี้เป็นข้อดีมากเลยมันมีแพลตฟอร์มที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเอานาฬิกาเนี่ยขึ้นไปอยู่บนออนไลน์ต่างๆเนี่ยแล้วเราแค่ประกาศใส่ตัวเลขเข้าไปเนี่ยทำแค่เนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะขายมันได้แหละมันมีอะไรที่มีความเข้าถึงได้ง่ายกว่าในยุคที่ผมทำเนอะปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังทำมันต่อไปแต่ก็จะมาแชร์ว่าแล้วถ้าเรามีนาฬิกาสักเรือนหนึ่งตอนเนี้ยผมได้นาฬิกาเรือนนี้มาแสดงว่าคุณก็ทำได้ด้วยเช่นกันเราลองมาดูนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้ในช็อปเนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ 300,000 หน่อยๆนะอาจจะประมาณ 300,000 ไม่ถึง 10,000 นะแต่ว่าในท้องตลาดตอนนี้ราคาอยู่ประมาณสัก 350,000 นะฮะแสดงว่ามันโดนบวกไปตัวหนึ่ง50,000แล้วทำไมคนยังซื้อกันล่ะแน่นอนมันเป็นที่เข้าใจกันได้ว่าเราไม่สามารถบล็อกอินเข้าไปในช็อปเพื่อซื้อนาฬิการุ่นใดก็ได้สักเรือนหนึ่งเนี่ยดีลเลอร์เนี่ยอาจจะบอกว่างั้นคุณต้องซื้อนาฬิการุ่นที่ขายได้ยากหน่อยเพื่อควบคู่กับเรือนที่เขาอาจจะมีสต็อกอยู่แบบนี้ฮะมันเลยเป็นที่ต้องการกับผู้คนโดยทั่วไปคนก็เลยต้องมาตามซื้อกันภายนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่านาฬิกาที่เราซื้อใหม่เนี่ยสักเรือนหนึ่งเราจะโดนบวกไปเท่าไหร่สำหรับรุ่น Submariner เนี่ยผมคิดว่านาฬิกาที่เป็นขอบสีดำเนี่ยฮะในท้องตลาดเนี่ยจะถูกบวกไปประมาณตัวหนึ่งสัก 50,000 นะครับราคากลางๆที่ผมลองดูแบบจำนวนมากๆเลยผมจะเห็นว่ามันจะประมาณเท่านี้ส่วนถ้ามันเป็นหน้าปัดสีเขียวขอบสีเขียวเนี่ยจะถูกบวกไปตัวหนึ่งประมาณ 100,000 บาทโอ้โหมันแบบไม่น่าเชื่อเลยอะถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าคนทั่วไปเนี่ยก็ต้องแย่งกันซื้อแย่งกันขายแย่งกันซื้อแย่งกันขายเนี่ยใช่คนที่แย่งกันขายได้ก็ต้องเรียนรู้นาฬิกาเบื้องต้นให้ได้ก่อนนะครับส่วนคนที่แย่งกันซื้อเนี่ยก็ต้องเรียนรู้นาฬิกาในเบื้องต้นอย่างเงี้ยทีเนี้ยคนที่แย่งกันซื้อเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าราคานาฬิกาที่ซื้อจากในช็อปเนี่ยราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรารู้ว่าตอนนี้มาตรฐานเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กันแน่แล้วเราลองดูนะครับให้คิดว่ามันเป็นเกมสักเกมหนึ่งเราจะซื้อมันถูกกว่าราคาในท้องตลาดได้มากเท่าไหร่อันเนี้ยผมคิดว่ามันคือเกมที่สนุกเลยอดีตที่ผ่านมานะฮะราคาหน้าช็อปเท่านี้แต่ราคา second hand หรือราคาที่มันจะไม่เคยมีปรากฏไงว่านาฬิกาที่มันเป็นของใหม่แล้วราคามันจะถูกกว่าในช็อปในยุคนี้จะเป็นยุคที่ผมเห็นว่ามันมีการผมไม่ได้เรียกว่ามันปั่นนะแต่มันมีดีมานด์ที่แบบมันใหญ่มันเยอะมากมันกว้างมากกว่าซัพพลายที่ทำได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเลยเป็นอะไรที่แปลกและประหลาดสำหรับในยุคนี้เนี่ยแหละเราทำความเข้าใจสำหรับกลไกการตลาดเนาะนั่นแหละเป็นกลไกราคาตลาดที่แบบเราแค่รู้พื้นฐานสำหรับอันนี้ก่อนนะครับทีนี้เราลองมาดูว่านาฬิกาเรือนนี้มีอะไรบ้างที่เป็นคุณสมบัติของนาฬิกาของใหม่นะเรื่องของระบบการล็อกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดันออกมาสุดเลยนะผมคิดว่าคนที่ใส่นาฬิกาเราไม่ต้องตัดข้อนี้เลยก็น้ำหนักเกิน100แน่นอนผมเดาๆว่าประมาณสัก120 กิโลกรัมนะฮะคิดว่าน่าจะได้นะแล้วก็ถ้ามันดันเข้าไปสุดเนี่ยโดยที่ไม่ต้องตัดข้ออันนี้สำหรับคนน้ำหนักประมาณสัก85 ถึง 95ประมาณนี้มีอะไรบ้างที่เป็นเอกลักษณ์ของนาฬิการุ่นนี้ก็คือมีตัวล็อกสไลด์นะฮะนาฬิกา Rolex Submariner เนี่ยอันนี้อยากจะบอกว่าบานพับอันนี้ฮะมันจะยาวเป็นพิเศษบานพับยาวก็คือมาสำหรับรุ่นพวกตระกูลดำน้ำนะฮะคือ Submariner Sea Dweller Deep Sea พวกนี้ฮะมันตรงเนี้ยมันจะยาวเนื่องจากว่ามันต้องการความง่ายในการลัดลอกชุดประดาน้ำเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกับนาฬิการุ่น GMT Explorer ประมาณพวกนี้ฮะมันจะสั้นขึ้นมาถึงประมาณเซนหนึ่งก็คือประมาณหายไปประมาณ1ข้อวิธีการดูบานพับของรุ่นใดรุ่นหนึ่งเนี่ยเราก็จะดูได้จากนาฬิกาดำน้ำแบบนี้บานพับจะยาวแบบนี้ส่วนนาฬิกาที่ไม่ใช่ดำน้ำจะสั้นหมดเลยรวมถึงเดโทน่านะครับนาฬิกาที่เป็นเรื่องของการจับความเร็วก็จะสั้นด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้เรามาลองดูวัสดุของเขาเนาะในอดีตนะฮะก็เป็นรุ่น16610ไม่ใช่ตัวนี้มันจะเป็น116
116610เนี่ยขอบเนี่ยจะพิเศษมากเลยมันเป็นเซรามิกก็คือมันเป็นแก้วนั่นเองนะครับไอ้คำว่ามันเป็นแก้วเนี่ยคือทุบกระแทกแตกแต่ถ้าเป็นรุ่น16610เนี่ยมันเป็นเพจอลูมิเนียมแล้วก็ฟิลด้วยคือเคลือบสีเคลือบฟิล์มไว้นะครับคือเวลามันโดนกระแทกกับมันบุบอะไรประมาณนี้ฮะมันจะมีลักษณะที่บุบได้แต่เนี่ยคือกระแทกแล้วแตกเพราะฉะนั้นเซรามิกเนี่ยให้ความเงาได้มากกว่าแถมยังมีตัวเลขเนี่ยที่ฟิลด้วยแพลตินัมไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนล่ะมันก็จะทนกว่าเงากว่ามีคุณค่าได้มากกว่านะครับส่วนกระจกซับไฟร์เนี่ยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะให้ดูว่านาฬิการุ่นขอบเซรามิกเนี่ยขาตัวเนี่ยจะป้านออกมามากกว่าคือจากเดิมเนี่ยมันก็จะหุบเข้ามาเป็นลักษณะเหมือนมีความเรียวมากกว่าหมายถึงรุ่นเก่าเนอะถ้ารุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีฐานที่กว้างออกมามากกว่ามันจะให้สไตล์ที่ดูแบบแข็งแรงบึกบึนมีความเป็นสปอร์ตและทันสมัยมีความเป็นโมเดิร์นมากขึ้นเพราะฉะนั้นนาฬิกาในรุ่นเนี่ยมันก็จะให้ความเป็นโซลิดได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะมีขาที่ดูแข็งแรงมากขึ้นความหนาของมันเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ว่าข้อสารเนี่ยก็จะตันไปด้วยนะฮะคือมันโซลิดไปหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องกลไกการตลาดเนี่ยลองมองดูนะครับว่าในอดีตเนี่ยมันไม่เหมือนปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทั้งในเรื่องของแบบคู่แข่งทางการขายนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ค้าเหมือนกันก็จะเห็นว่าแบบเราทุกคนเนี่ยขายกันได้เหมือนกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นผู้ซื้อเนี่ยมันก็จะมีคู่แข่งทางการซื้อเนี่ยมากด้วยเช่นกันเห็นไหมฮะว่านาฬิกา Rolex เนี่ยมันเป็นการลงทุนทางเลือกได้นะฮะแต่ว่าถ้าเราจะทำให้มันเป็นหลักจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะทำได้ยากหมายความว่าเราสร้างผลกำไรกับมันเนี่ยมันก็จะมีความยากมากกว่าในอดีตนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับการที่คนจะเป็นผู้ค้าได้ขอให้คุณได้ลองติดตามดูนะครับว่าคุณจะเรียนรู้การทำงานกลไกการเรียนรู้วัสดุกับนาฬิกาสักเรือนหนึ่งควบคู่กับการตลาดเราจะเริ่มต้นมันแบบไหนได้บ้างนะครับแล้วติดตามผมนะครับเล็กมโนในตอนต่อไป